Hong Kong is full of cultural aspects that blend the two sides of the world. The small island accommodates high-rise buildings all around, as though it's the New York of Asia. Along the streets are exhibitions of colorful fashion statements that never fall out of trend. This is the landscape of diverse smells of Asia, ranging from foods to expressions of beliefs, with the raw ingredients used in cuisine and the smell of incense creating a distinct aroma that floats through passages between buildings which are crowded together. The blending of East and West is the result of Hong Kong's transferral between the hands of two superpowers. In this episode, our Spirit of Asia team explores the interweaving of British aspects with Chinese roots within the fabric of Hong Kong culture. Architecture and food tell a story of the past. They also provide some insightful signals as to how the future of Hong Kong will play out from here onwards. Hong Kong, East meets West. If we were to take a journey back in time to observe those who were Hong Kong's original settlers, we would see that the earliest inhabitants actually came from Guangzhou, which is the capital of the coastal province of Guangdong. They took on fishing professions and they brought with them their Guangdong culture. They expanded their clan networks and zones of habitation up until the time when there was a new wave of settlers during the British colonial era. By then, the settler population was also composed of those from other provinces outside Guangdong. The third wave of settlers numbered in the hundreds of thousands and came from many parts of China. These were political refugees who arrived here when China changed to communism in 1949. Or more simply put, the settlers came here to escape communism. As a Chinese majority, the settler population brought with them their root cultures. But when the First Opium War ended, the British brokered a 99-year lease agreement for the use of Hong Kong. That was after China had lost a series of wars that were fought over the British trade in opium. It was a transformation that could be observed in the environment, the ways of life, and the mindsets of the people. นั่นก็คือว่าคนฮ่องกงนั้นไม่เคยสะดุดคือไม่เคยถูกคั่นด้วยระบอบคอมมิวนิสต์บนเกาะฮ่องกงก็คือมีความเป็นเสรีนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าคนฮ่องกงเนี่ยจะมีความเข้าใจในการที่จะคงวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมของตัวเองเอาไว้อย่างผมยกตัวอย่างเช่นตัวเขียนคนฮ่องกงใช้ตัวเต็มนะที่จีนเป็นใหญ่ใช้ตัวย่ออันที่สองซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วการคงภาษาพูดภาษากวางตุ้งเอาไว้อย่างเข้มแข็งแล้วถามว่าถ้าเป็นวัฒนธรรมตะวันตกล่ะคนฮ่องกงเก่งภาษาอังกฤษนะซึ่งผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยของการที่ตะวันตกมาพบกับตะวันออกในฮ่องกงนะคือเรื่องการศึกษาซึ่งอังกฤษมาวางรากฐานให้ผมหมายถึงการศึกษาสมัยใหม่ นะคะเป็นมหาวิทยาลัยฮ่องกงค่ะภาษาอังกฤษเราเรียกฮ่องกง University นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะอันแรกของฮ่องกงเลยที่นี่นะคะแรกเลยเป็นโรงพยาบาลค่ะรักษาป่วยไข้เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์โดยเฉพาะ
แล้วก็ดังมากนะคะตอนหลังเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยของฮ่องกงค่ะแล้วก็เรามีมหาวิทยาลัยอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ที่ซ่าจีนเราเรียกว่า Chinese University แต่มหาวิทยาลัยแล้วถ้าเทียบแล้วนะคะที่นี่จะมีคนนิยมมากกว่าค่ะเพราะว่าจบมาส่วนใหญ่เนี่ยเบสก็คือเรียนการแพทย์โดยเฉพาะนะคะ The Opium War ended with China's defeat, opening the way for the West to lay foundations in Hong Kong. Sir Thomas Jackson, who was responsible for financing the development of colonial Hong Kong, has a statue of his likeness installed in a public pedestrian square in central Hong Kong. Apart from memorial representations of the colonial leaders, evidence of British governance can be found all over Hong Kong. The names of streets and avenues are Western, a characteristic placed in clear contrast to Hong Kong's other streets. Almost all of the architectural structures here exhibit British influences. ตอนนี้เรามาถึงสวนนะคะที่เรียกว่าฮ่องกงพาร์คค่ะนะคะบริเวณนี้เซ็นทรัลนะคะส่วนใหญ่จะเป็นออฟฟิศที่ทำงานหรือเฮดออฟฟิศต่างๆค่ะจะหาที่พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยยากมากเลยค่ะเสร็จแล้วในสมัยก่อนเนี่ยอังกฤษเขาก็ดีนะคะคือเขาวางแผนเมืองให้ว่าในเมื่อแถวเนี้ยที่พักผ่อนหย่อนใจไม่ค่อยมีถึงแม้พวกเขาอยู่บ้านเขาก็เป็นคอนโดใช่ไหมคะนั้นมาทานอาหารตอนกลางวันเนี่ยเที่ยงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะต้องไปซื้ออาหารแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีที่จะเข้านั่งร้านอาหารก็ไม่ค่อยมีดังนั้นเนี่ยพักในฮ่องกงส่วนใหญ่เอามาเป็นที่ให้พวกเขานั่งพักผ่อนตอนเที่ยงแล้วก็กินอาหารที่ซื้อแบบทูโกอย่างเงี้ยค่ะแล้วมานั่งกินกันที่นี่ดังนั้นพักที่นี่ก็สำคัญค่ะแต่ตอนเช้าๆเดี๋ยวนี้เนี่ยคือเนื่องจากเขายังไม่มาทำงานแต่มีพวกไหนคะมีพวกที่มาออกกำลังกายตอนเช้ามาลำทายเก๊กมาเดินสวนอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าตอนเย็นล่ะคะเลิกงานแล้วบางคนเนี่ยก็ยังไม่อยากกลับบ้านนะคะก็อยากจะออกกำลังกายบ้างก็ออกกำลังกายที่พักนี้ดังนั้นพักนี้สำคัญมากค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่อังกฤษมองการไกลว่าคนเราเนี่ยจะต้องมีสวนเพื่อที่จะออกกำลังกายหรือพักผ่อน Mali Thomrangoon is a Hong Kong resident who was born and raised in Thailand. She returned to Hong Kong when she was 17. She tells us that St. John's Cathedral is a Catholic church with a heritage status. According to conditions set out by the British, the cathedral must never be disassembled or torn down. Because of this, the cathedral continues to be in use to this very day. During the early stages of British rule, the people of Hong Kong still conducted their lives according to the religious faiths of their birth, so conversion had to be done step by step. The British announced that they would teach English to visitors of the church and also provide them with religious instruction. What the people considered to be an upgrade in healing and medical science turned a large segment of the Hong Kong population towards Christianity. ตอนที่พี่มาในฮ่องกงนะคะ1974นะคะก็เริ่มมาเรียนหนังสือตอนนั้นน่ะอังกฤษยังปกครองฮ่องกงอยู่ค่ะชีวิตของเราที่นี่นะคะก็คือเป็นชีวิตที่โบราณผสมสมัยใหม่คือตะวันออกผสมตะวันตกนะคะแล้วตอนที่พี่มาลีมาตั้งแต่อายุ18นะคะค่ะตอนนั้นสภาพครอบครัวเรานะตอนที่อายุ18มาตอนนั้นจริงๆแล้วเข้าจริงๆนะสอบเข้ามาในเมืองไทยไม่ได้ถึงมาที่นี่เสร็จแล้วพอมาที่นี่เนี่ยนะคะสิ่งที่ชอบที่สุดคือการท่องเที่ยวก็เลยไปเรียนหนังสือที่การท่องเที่ยวตอนนั้นนะคะเราก็โชคดีค่ะที่เราทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ประจำในออฟฟิศและเราก็ไม่ได้อยู่ประจำในบ้านหรืออะไรเราก็ได้ออกไปดูต่างๆนานาก็เห็นนะคะว่าฮ่องกงเนี่ยเขาเอาอารยธรรมของอังกฤษเนี่ยทิ้งไว้อยู่เยอะมากแล้วเราใช้ชีวิตแบบอารยธรรมอังกฤษเยอะมากค่ะConsequently, growing numbers of British people arrived in Hong Kong for work purposes. So clear differences in the ways of life in the downtown area could be observed from past to present. The Central District, for example, is a zone of offices and companies that was once run by the British. So Hong Kong people in this zone tend to wear three-piece pinstripe suits with a black jacket on the outside and a Chinese vest on the inside, while Hong Kong people in the neighboring districts continue to wear Chinese-style clothes. ตอนนี้เรามาอยู่ในย่านเซ็นทรัลนะคะที่เราเรียกว่าโซโหนะ
โซโหก็คือ southern part ของถนนฮอลลีวูดนั่นเองนะคะเสร็จแล้วแถวนี้เนี่ยก็มีอารยธรรมของอังกฤษอยู่เยอะแยะเลยค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมาที่บันไดเลื่อนนะคะเราเรียกว่าescalator outdoor เป็น escalator นะคะคือบันไดเลื่อนที่อยู่นอกชายคานะคะยาวที่สุดของฮ่องกงแล้วแบ่งเป็น13 ตอนนะคะบันไดเลื่อนเนี่ยทำเพื่ออะไรนะคะทำเพื่อตอนนั้นเนี่ยถนนที่อยู่ข้างบนภูเขาเนี่ยนะคะคนที่ไปทำงานถนนมันแคบมากแล้วรถก็ติดมากค่ะดังนั้นน่ะอังกฤษก็เลยคิดว่าควรจะต้องพัฒนาถนนนะคะก็เลยทำเป็นบันไดเลื่อนซะคนที่อยู่ข้างบนนะคะถนนข้างบนถึงยอดของบันไดเลื่อนนะคะเราเรียกว่าก้อนตักโตค่ะก้อนตักโตเนี่ยเวลาจะลงมาเนี่ยนะคะตอนเช้าจะไปทำงานใช่ไหมคะ6 โมงเช้าเนี่ยจนถึง10 โมงเช้าบันไดเลื่อนจะลงนะคะแต่ว่าหลังจาก10 โมงแล้วบันไดเลื่อนเนี่ยก็จะขึ้นค่ะนะคะบันไดเลื่อนขึ้นแต่ไม่เป็นไรค่ะบางคนฉันมาปิดเวลาไม่ถูกต้องบันไดเลื่อนมันไม่ตามฉันข้างๆก็จะมีบันไดธรรมดาเขาเดินได้แต่พอตอนนี้เลิกงานใช่ไหมคะบันไดเลื่อนก็จะเลื่อนขึ้นค่ะนะคะแต่ถ้าบางคนต้องการลงเนี่ยเราก็เดินบันไดเลื่อนไม่ได้แต่เราก็ต้องลงบันไดแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะนะคะแล้วระหว่างทางบันไดเลื่อนที่มีทางให้คนออกมาเดินเนี่ยนะคะก็มีร้านค้าอยู่ทั่วไปมีร้านขายของมีร้านขายอาหารมีอะไรที่ร้านพวกเขาเนี่ยที่เมื่อก่อนมีตอนนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมไม่สะเทือนกับร้านพวกนี้กับจะทำให้ร้านพวกเขานะคะมีการค้ามากยิ่งขึ้นด้วยบันไดเลื่อนนี้มันสูงที่สุดในเอเชียมันเป็นถ้าต้องพูดว่า outdoor นะอยู่กลางแจ้งนะสูงที่สุดค่ะใช่ค่ะมีระยะทางขึ้นไปเนี่ย1,300 กว่าเมตรค่ะแปลว่า2 ข้างทางนี้เป็นที่อยู่คนฮ่องกงที่ทำงานพนักงานออฟฟิศอะไรอยู่ได้ใช่ค่ะ2 ข้างก็มีร้านค้านะคะแล้วคนที่เดินไปเดินมาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำงานแถวนี้และต้องการกลับบ้านแต่ไม่ต้องขึ้นรถไงคะเพื่อจะทำให้รถไม่ติดสำคัญที่สุดการนี้ค่ะ The escalator carries waves of people who, from a distance away, almost look like working ants climbing down an elevated tree branch. The mid-levels escalator officially opened in 1993. We see shops, bars, and Western-style outdoor pubs. These are examples of the results of British influences which were brought here in the historical past. The granite, which is considered to be strong and enduring, has been used as a building material in Hong Kong. The granite is transported from Britain by ship in exchange for Chinese herbs, salt, sugar, and tea leaves from Hong Kong. และเราก็ต้องเข้าใจได้ว่าเมื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดถึงความเป็นตะวันตกอะในเวลาต่อมามันคือความทันสมัยทั่วโลกรวมทั้งไทยด้วยคือเราเข้าสู่ยุคทันสมัยถามว่าทันสมัยของเราคืออะไรมันก็คือตะวันตกมันถึงมีคำหนึ่งไงว่า westernization นะครับคือความเป็นตะวันตกก็คือนำไปสู่ modernization นะครับเพราะฉะนั้นคนจีนกลุ่มนี้เมื่ออยู่ในยุคอาณานิคมที่อังกฤษปกครองอย่างเข้มข้นเนี่ยสาระหลักของเขาคือการทำมาหากินแล้วเขาเจอไปเขาพบว่าเฮ้ยตะวันตกมีอะไรที่ก้าวหน้าทุกคนก็รู้นะรู้โดยสำนึกเลยว่าเฮ้ยเรามาอยู่ฮ่องกงนี้หมายความว่าเราอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษเพราะฉะนั้นด้านหนึ่งเขายอมรับการปกครองนี้เพราะอะไรเพราะความทันสมัยแต่อีกด้านหนึ่งเขารู้ว่านี่คือเราตกเป็นเมืองขึ้นความรู้สึกนึกคิดของคนจีนที่อยู่ในฮ่องกงที่มีต่ออังกฤษคืออะไรสิ่งที่เขารับได้จริงๆแท้จริงแล้วคือเขายอมรับในความคิดแบบเสรีนิยมซึ่งเสรีนิยมนี้เป็นที่มาของอะไรหลายอย่างนะเช่นการค้าเสรี Apart from the architecture which embodied the blending of East and West, the ways of Hong Kong people also exhibit this characteristic blending, and they diverge from the ways of mainland Chinese people. In Hong Kong cuisine, for instance, while Chinese culinary roots are maintained, there have been unique adaptations to accommodate Western flavors. ตอนนั้นพี่ก็เข้ามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะคะเราก็ได้เห็นทั้ง2แบบค่ะแม้กระทั่งอาหารการกินเข้ามาผนึกเข้าด้วยกันเพื่อให้คนเหล่านี้อยู่ด้วยกันได้อาทิเช่นอาหารนะคะของเราเนี่ยซาลาเปาของเราคนจีนเนี่ยเปลือกจะเป็นสีขาวๆฟูๆข้างในจะเป็นไส้หมูแดงแต่ที่นี่คนอังกฤษก็
ยุโรปนะฮะคนอังกฤษนะฮะก็อยากจะทานซาลาเปาเหมือนกันแต่เขาทานอาหารที่เป็นเปลือกสีขาวๆเนี่ยทานไม่ได้เขาไม่ชอบเขาก็ทำยังไงดีนะเพื่อที่จะทานได้คนจีนเนี่ยหรือว่าอังกฤษเนี่ยก็เป็นกุ๊กนะฮะก็มาคิดค่ะก็ทำเป็นข้างนอกเหมือนแบบพายก็คือกรอบๆนะแต่ข้างในยังเป็นหมูแดงอยู่นะฮะยังเป็นหมูแดงอยู่ดังนั้นเนี่ยข้างนอกนะฮะก็จะเป็นแบบอังกฤษนะแต่เคี้ยวไปข้างในหมูแดงอยู่ข้างในก็เป็นคนจีน Tim Ho Wan is a steamed bun with barbecued pork filling. Barbecued pork buns are a Hong Kong favorite, and every dim sum restaurant must have them available on their menu. Here at this restaurant owned by Hong Kong brothers Joe Ma and Wai Ma, barbecued pork buns are among the best-selling items. The restaurant has been open since 2011 and has at least 16 branches. Joe Ma and Wai Ma tell us that the habit of Hong Kong people to have dim sum for breakfast has its origins in the ways of their ancestors from Guangzhou, China. Guangzhou people, even among the noble houses, would have dim sum for breakfast. 1 or 2 bamboo steamer baskets of dim sum items would have been typical along with drinking tea. 嗱，我哋嗰個潮州粉果啦，真係呢個係香港式嘅潮州粉果，係我哋喺香港出世嘅人咧，就僆仔嗰陣時已經食緊嗰個味道㗎。我哋做到好傳統，甚至乎你去翻廣州出呢個地方出點心嘅地方咧，同香港嗰個潮州粉果，我哋呢個幾獨特嘅，好好食嘅係。入邊啲花生啊，有啲肉碎啊，同埋一啲好靚嘅胡椒，啲皮又滑啊，又好，即係好煙厚嘅，透明嘅，好透明嘅。咁仲有個流沙包啦，個流沙包就係一開出嚟咧，食落去嘅話咧，你係食到條脷咧，感覺到有啲沙嗰啲感覺嘅，嗰啲鹹蛋黃，麵粉都用最好嘅上乘嘅，所以呢兩個都好特別，好多客人都叫招牌貨嚟，招牌嚟㗎啦，係啊，招牌。เพราะว่าของเราในฮ่องกงสั่งมา 4-5 อย่างเรากินกันประมาณ3คนได้ข้างในมีอยู่2 ชิ้น 3 ชิ้นเราว่าแบ่งกันอันนี้เรียกว่าแบ่งปันเสร็จแล้วคือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนด้วยกันเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ดีขึ้นที่เมื่อกี้มีคุยถึงว่าเราเวลามากินน้ำชาคนแก่ไม่ว่าคนไหนข้างหน้าข้างหลังข้างโต๊ะรู้จักกันหมดเลยเพราะว่าทุกเช้าเวลาเดียวกันเขาต้องมากินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกินอาจจะสั่ง 2-3 อย่างคุยกันเป็นชั่วโมงกว่าคือว่ามาสนทนามากกว่า依家咧香港飲茶嘅文化咧就分兩種，一種係酒樓式，一種我哋呢啲就點心專門店。其實依家啲細年青人咧後生仔就對飲茶咧就麻麻地，因為想去飲親幾個鐘頭。但我哋呢啲叫做點心嘅專門店咧，佢哋嚟到可能當一個晏晝一個快餐食1個鐘頭內咧，佢哋就可以食飽㗎啦。但係同飲茶唔同，飲茶飲幾個鐘頭。你老人家就中意啦年青人就依家麻麻地㗎啦，上酒樓飲。你而家見下現場咧，都好多後生仔喺度，其實比老人家更加多，係咪啊？即係個年輕化咗啦，其實已經冇乜老人家㗎，晏晝仲犀利，陣間爆到好犀利。Tim Ho Wan is the symbol of the blending of English and Chinese traditions, and there are many more menu items that exhibit English influences neatly combined into the original Chinese recipes, such as this beef noodle dish. Ah Can is a fine chef in a restaurant located in Huang Hom District. The restaurant offers local specialties. The chef uses his own techniques to experiment in the kitchen. He cooks breakfast dishes which combine both European and Hong Kong influences. Beef Xiao Hao Fun, or Gone Xiao Now Ha,
is an all-time favorite noodle dish in Hong Kong. Beef wasn't well liked by the Guangdong Chinese, but it was popular among the British since steak was a local food for English people who came from a country with cold climatic conditions. When the British arrived during the colonial era, rice noodles were unfamiliar. So the solution was to place upon the noodles thinly sliced pieces of beef that were easy to chew, and the noodles were stir-fried with onions, a familiar flavor among the British. 首先介紹翻呢個即係最多香港人食嘅西多士啦，即係呢個係啦，因為我哋就同人哋唔同，就係我哋用鴨蛋去做，即係佢能夠嗰個出到嗰個蛋香味係啦。咁炸嘅時間都係要嗰個西多，其實即係啲人同出面唔同咯，因為我哋會浸落啲蛋度，等佢索個包索咗啲蛋先去炸，係啦。即係所以嗰個蛋香味會特別出同埋特別濃咯，呢個就係啦。French toast and other items with butter and cheese ingredients were brought in when the British governed Hong Kong. The imported package extends to the culture of drinking tea while eating French toast. The British brought with them their culture of afternoon tea. The tea and snacks, however, were offered in hotels, which meant that they were quite expensive. So alternative coffee shops targeted towards a middle-class market and the general public were set up along the streets. They are called Sha Shan Tang, which translates into tea restaurant. ทีนี้ทัดไข่เนี่ยข้างในเนี่ยเป็นเหมือนไข่นึ่งสไตล์ของคนจีนแต่ในขณะเดียวกันเปลือกข้างนอกเป็นเปลือกคุกกี้เป็นเปลือกคุกกี้ก็คือแบบอังกฤษเนี่ยเขาชอบกินแบบคุกกี้ใช่ไหมฮะแต่เนื่องจากสมัยก่อนเอ็กทัดจะเป็นแบบนี้นะคะแต่เนื่องจากคนก็มาดีไซน์ใหม่โอ้ถ้ากินแบบคุกกี้เลยมันก็แห้งไม่อร่อยเท่าที่ควรก็ทำเป็นข้างนอกเป็นเปลือกเหมือนอย่างไอ้ขนมปังที่เขาเรียกเคอร์ซองหรืออะไรที่มันทำให้มันอร่อยก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆค่ะข้างในเป็นไข่เป็นไข่นึ่งแบบจีนค่ะอันนี้ก็เป็นสำคัญแล้วก็ทำไมถึงดังเพราะว่ามิสเตอร์คริสแพตเทิร์นตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้นำอังกฤษคนสุดท้ายที่มาปกครองฮ่องกง4 ปีเขาก็อยู่แถวนี้ค่ะเซ็นทรัลเสร็จแล้วพอตอนบ่าย3 โมงเนี่ยนะคะเขาก็จะไปหาทีไทม์เขาก็เดินไปเจอร้านเอ็กทัชอันนึงแล้วเขากินเข้าไปเขารู้สึกว่ามันถูกใจคือเป็นขนมคุกกี้แต่ข้างในนิ่มๆก็เหมือนกับไข่ตุ๋นแต่ว่าหวานหอมนะคะเขาก็เลยแบบดังจากตอนนั้นมา Within each menu item is the potential to tell a story of Hong Kong's history. Food is considered a piece of clear and verifiable historical evidence, no less than the architectural structures left behind by the British. A century of British governance didn't just encompass politics. British ways reached and absorbed into local society, with food being a very significant aspect of influence. And it seems that the eating culture is always on the move as it changes with popular trends. It's now the young people who are dictating what is distinctive and unique about Hong Kong. Adaptation seems to be leading the culinary landscape, with the Mala Hot Pot being one example of new generation trends. อาหารมาล่าเนี่ยจริงๆผ่านมาที่ประมาณ10 ปีนี่เองสมัยก่อนเนี่ยผมยังจำได้เลยฮ่องกงนี่นะคนฮ่องกงกินเผ็ดไม่เป็นเผ็ดนิดนึงเขาก็ไม่ไหวแล้วรุ่นใหม่ที่ขึ้นมานี่นะยอมชิมอาหารทุกอย่างที่ใหม่ๆเข้ามาแรกๆเราคิดว่าหมาล่ากินแล้วลิ้นมันชาเนาะเราว่าในเมืองไทยคิดว่าขายไม่ได้เมืองไทยเราว่าเข้าคิวกันนะที่ต้องไปกินฮ่องกงก็เหมือนกันคนฮ่องกงตอนนี้มันชินแล้วคือว่าชอบความเผ็ดของเขาที่กินแล้วลิ้นมันจะไม่มีความรู้สึกมันชาไปเลยอันนี้เรียกว่าฝาเจียวจานแรกที่เราแนะนำคือชิ้นชอยหยูคือผักกระตองใส่กับปลากระพงแต่ถ้าข้างในส่วนประกอบมีอะไรมีผักตองเสร็จแล้วมีหน่อไม้ดองมีหัวไชเท้าดองมีตัวขิงดองที่หั่นออกมาเป็นเส้นๆแล้วเสร็จข้างในใส่งาใส่ตัวพริกครับเสร็จแล้วมีตัวฟาเจียวอยู่หน่อยนึงเสร็จแล้วสำคัญที่สุดวัตถุดิบเนี่ยของชิ้นชอยหยูเนี่ยตัวปลาเนี่ยจะต้องสด
Mala Hom Wo combines the Sichuan style of cooking with the mala sauce using Sichuan pepper, green beans, prawns, pork, and freshly deep-fried tofu. These main ingredients are stir-fried with dried chilies, and lotus root slices are thrown in at the end. The potent spiciness runs to the tip of the tongue, creating a numbing effect. Hong Kong has transitioned among the hands of many groups of people. All their influences continue to be observed in the environment, their ways of life, and their food culture. It's now up to the later generations to continue creating and extending economic and social value from their special historical properties here on this small island of cultural enchantment where East and West have met and thoroughly blended.